บนโซเชียลแชร์แนะนำเซรั่มซึ่งสกัดจากพืชธรรมชาติหลากหลายชนิดพร้อมเสริมไปด้วยวิตามินต่างๆซึ่งจะช่วยบำรุงเส้นขนปลูกหนวดและคิ้วให้ดกดำเร่งการเจริญเติบโตของขนหนวดคิ้วจรเคราได้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปสอบถามกับแพทย์ผิวหนังครับผลิตภัณฑ์ดังกล่าวสามารถเร่งการเจริญเติบโตของขนหนวดคิ้วจรเคราได้จริงไหมครับคงไม่จริงแต่ในด้านทางการแพทย์เนี่ยจะมียาอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นยาที่เรานำผลข้างเคียงของมันมาใช้ก็คือยาลดความดันผลข้างเคียงคือทำให้เส้นผมที่เล็กๆอ่อนๆมันหนาขึ้นเช่นขนตาจะดูยาวขึ้นได้แถวหนวดแถวขนคิ้วจะดูหนาขึ้นขนตามแขนตามตัวจะขึ้นทางหมอผิวหนังก็เอายาตัวนี้มาทำเป็นยาทาเพื่อใช้รักษาคนที่ศีรษะล้านโดยพันธุกรรมก็สามารถจะปลูกผมหรือชะลอการร่วงของเส้นผมได้ระดับหนึ่งแต่ยาชนิดนี้ก็ใช้ไม่ได้ผลกับทุกคนนะครับการตอบสนองคนไข้จะแตกต่างกันมากมันขึ้นอยู่กับอายุคนไข้ขึ้นอยู่กับบริเวณที่เป็นคนอายุน้อยเขาจะตอบสนองดีกว่าถ้าเป็นผมศีรษะเถิกเนี่ยจะไม่ได้ผลเลยแต่จะได้ผลดีที่ผมบางบริเวณตรงกลางและหนวดกับเคราล่ะครับมันได้ผลบ้างและไม่ได้ผลบ้างไม่ได้ผลชัดเจนบนศีรษะจริงๆแล้วการเจริญเติบโตของหนวดคิ้วขนตาและผมแตกต่างกันไหมครับแตกต่างกันครับถ้าเราดูการเจริญเติบโตของเส้นผมบนตัวเรามันจะแบ่งเป็น3ระยะแรกเป็นระยะที่เส้นผมกำลังสร้างเส้นผมมาเรื่อยๆซึ่งสร้างอยู่ประมาณ 2-6 ปีจากนั้นมันจะหยุดเข้าสู่ระยะพักสั้นๆแล้วจากนั้นอยู่ระยะพักประมาณ3 เดือนเส้นผมก็จะหลุดออกไปก็จะมีการกลับไปสร้างเส้นผมใหม่เป็นวงจรชีวิตอย่างนี้ไปเรื่อยๆอยู่ประมาณ 90% ตลอดเลยทำไมเราถึงต้องไปตัดผมอยู่เรื่อยๆขณะที่ขนคิ้วขนตาหรือหนวดต่อมขนที่มีการสร้างเส้นผมขึ้นมาเรื่อยจะสั้นกว่ามีระยะพักยาวกว่ามันจึงอธิบายได้ว่าทำไมเราไม่ต้องไปตัดคิ้วไปตัดขนตาเพราะว่าระยะพักมันยาวและช่วงอายุมีผลต่อการยาวของหนวดจรเคราคิ้วไหมครับสำหรับขนตาหรือว่าพวกจรพวกต่างไม่ได้เห็นชัดเจนเท่าไหร่แต่ที่เห็นชัดเจนคือขนคิ้วเมื่อเขาอายุมากขึ้นขนคิ้วจะดูยาวขึ้นเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในการเจริญเติบโตของต่อมขนบริเวณนั้นหากต้องการให้คิ้วหนานอกจากการใช้ยายังมีวิธีอื่นอีกไหมครับการใช้เลเซอร์ตอนนี้มีการเริ่มปลูกขนคิ้วบริเวณที่คนที่คิ้วบางๆซึ่งถ้าเป็นการย้ายมาจากหนังศีรษะขนคิ้วก็จะยาวเหมือนหนังศีรษะได้ต้องคอยนั่งเล็มอยู่เรื่อยๆใช้ระยะเวลาเป็นหลายปีกว่าจะกลับมาเป็นไซเคิลที่ปกติของขนคิ้วแต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับตามข้อมูลที่มีอยู่ไม่น่าจะจริงปัจจุบันที่ได้ผลดีจริงๆคือต้องมียาที่เป็นไมน็อกซิดิลเท่านั้นที่จะได้ผลแบบนี้แต่ต้องระวังว่าไม่ว่าจะเป็นยาอะไรก็ตามมีผลข้างเคียงได้เสมอเช่นอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองทำให้เกิดการแพ้ผิวหนังอักเสบได้แทนที่จะช่วยให้ขนหนาขึ้นกับทำให้เกิดการอักเสบและผมอาจจะร่วงได้ด้วยซ้ำไปแม้การจะใช้อะไรเราควรที่ต้องรู้ว่าส่วนผสมของสารเคมีที่เรามาใช้กับร่างกายเราเป็นอะไรต้องให้ทราบจริงๆเพราะไม่ใช่นั้นแล้วไปซื้อมาใช้เองอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีก็ไม่ควรจะแชร์ต่อปรึกษาปัญหาต่างๆจากผู้เชี่ยวชาญจะช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ต้องไม่ผิดสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์